กราบสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมทีมงานอย่าเสียใจและผมช่างดอนเหมือนเดิมนะครับผมก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มีเครื่องในนะครับผมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเครื่องในนี่เส้นหมี่นะครับผมโอ้นี่เขาให้มา2 ชุดเลยนะครับผมกลัวไม่เข้มข้นสะใจ ถั่วพริกป่นน้ำตาลน้ำส้มนะปึ๊บปึ๊บมองเห็นกันไหมน้อใส่ถั่วงอกลงไปด้วยมับนี่ทีนี้ก็คลุกเคล้าลืมเอาช้อนมานะครับผมโอ้ดูนะครับผมนี่ตับนะครับเนี่ยโอ้ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่โอ้มีทั้งทาคิริ้วนี่เส้นหมี่ครับเส้นหมี่วันนี้ไม่มีอะไรแก้มมีแต่ผักนิดหน่อยนะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้ยลูกชิ้นจะมาแนววงลีนะครับลืมเอาช้อนมาจะซดน้ำยังไงอะจัดไปแบบนี้กันแล้วกันร้อนโอ้ยลืมเป่านี่โอ้โหเนื้อเต็มขาลายหัวไชเท้าหวานโอ้โหทั้งเนื้อทั้งกากหมูสุดยอด
ตับสุดยอดในเมื่อไม่มีช้อนต้องขอโทษขออภัยนะครับถ้าไม่สุภาพ โอเคหมดแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็น เป็นกำลังใจให้กับทีมงานต่อไปนะครับผมและผมช่างดอนคนเดิมนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับโอ้โห